แรกสุดนะคะคุณแม่มีอาการปวดท้องแล้วก็อาเจียนตลอดเวลานะคะแล้วก็รับประทานอาหารไม่ได้ค่อยๆเป็นนะคะไม่ได้อยู่ดีๆแล้วเป็นกระทันหันเลยคือการรับประทานของคุณแม่เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าทานบางมื้อก็ทานได้บางมื้อก็ทานแล้วก็อาเจียนแล้วก็ค่อยๆถี่ขึ้นในการอาเจียนเนี่ยค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นค่ะพอคุณแม่มีอาการปวดท้องบ่อยๆแล้วก็มีอาการอาเจียนบ่อยๆทางคุณแม่ก็เลยกังวลว่าตอนแรกสุดคุณแม่เขากังวลว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อนคันนี้ลูกๆก็เลยพาคุณแม่ไปหาหมอก่อนนึกว่าเป็นอาการปวดท้องปกติอะค่ะเพราะปกติแล้วเวลาคุณแม่ไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับการปวดท้องก็เลยพาไปตรวจจึงพบว่าตอนแรกคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นอาการกรดไหลย้อนนะคะพอไปตรวจเราก็เหมือนกับว่าเราไปวิสิตหมอหลายที่นิดนึงอะค่ะเพื่อที่จะรู้ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรตอนแรกก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องลำไส้อักเสบเนี่ยค่ะแต่ว่าดูจากอาการแม่หลังจากที่กลับมาจากการหาหมอแล้วอะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะมันดูแล้วมันอาการไม่ดีขึ้นเปลี่ยนวิธีการรักษาหรือว่าการไปหาหมอแบบที่ผ่านมานะสุดท้ายเจอว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองพอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนี่มาจากที่ว่าหนึ่งก็คือว่าไปทำทีซีสแกนนะคะแล้วก็ส่องกล้องแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ MRI ค่ะตอนแรกรู้สึกว่าคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรนะลำไส้เหมือนกันนะคะแต่ว่ากำลังวินิจฉัยว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งหรือเปล่าก็เลยได้มีโอกาสส่องกล้องถึงจะรู้ครั้งนั้นว่าเป็นเกี่ยวกับมะเร็งค่ะประมาณต้นปีของปี 2565 จริงๆเป็นตั้งแต่ปลายปีของ 2564 ก็คือช่วงเดือนธันวาเนี่ยเป็นหนักสุดๆเลยจำได้ว่าวันนั้นคริสต์มาสเนอะคุณแม่ก็ไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ทานอาหารไม่ได้เลยครั้งนั้นพอไปเที่ยวกลับมาหนักสุดปุ๊บแต่จริงๆเป็นตั้งแต่สัญญาณมาตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกายนของปี 2564 นะคะแล้วก็พอธันวาของปี 2564 ปุ๊บเนี่ยเป็นหนักสุดก็คือช่วงคริสต์มาสเลยนะจำได้ว่าไปเที่ยวคริสต์มาสกลับมาวันที่25-26เนาะแล้วก็มาถึงปุ๊บจับตรวจหมอช่วงปลายปีเสร็จแล้วพอ 2565 ตอนต้นปีมกราปุ๊บถึงรู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไม่ใช่เป็นลำไส้ค่ะเป็นระยะไหนยังไงอาการใช่ไหมคะอาการก็จะปวดท้องแล้วก็กินไม่ได้เลยอาเจียนตลอดเวลาที่ตรวจแล้วเจอจริงๆสุดท้ายเจอว่าเป็นระยะที่ขั้นที่2 ครึ่งเกือบจะขั้นที่3ละมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันจะไวมากวันนั้นเลยวันนั้นพอรู้ว่าเป็นปุ๊บโทรหาคุณเปียโนเลยแล้วก็คุณเปียโนก็ขอฟิล์มเอ็กซเรย์ทั้งทีซีสแกนแล้วก็ผลของการส่องกล้องทั้งหมดค่ะแล้วก็ส่งให้คุณเปียโนดูแล้วผลวันนั้นเห็นว่าแบบมะเร็งต่อมน้ำเหลืองของคุณแม่ค่อนข้างโตค่ะจนกระทั่งแบบเบียดให้ลำไส้เหลือช่องนิดเดียวในการรับประทานอาหารตอนนั้นคุณแม่น้ำหนัก75เนาะ75เนี่ยค่ะจากวัน1 ปีค่ะน้ำหนักลดไปเรื่อยๆจากการทานไม่ได้ช่วงก่อนสงกรานต์มั้งคะได้เจอแล้วก็ให้ครูตรวจครูก็จับแม่ตรวจแล้วก็ครูบอกว่าจริงๆเป็นตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วนะค่ะแต่ว่า3 ปีที่แล้วไม่มีอาการแล้วก็พอตรวจเป็น3 ปีที่แล้วก็3 ปีครึ่งด้วยซ้ำเนาะ3 ปีกว่าเนาะครูบอกวันนั้นแล้วก็เลยตกใจว่าพอย้อนภาพกลับไปว่า 2-3 ปีที่แล้วไม่มีอาการเลยปกติแต่เพิ่งมาเป็นชัดๆเมื่อปลายปี 2564 ครูก็แนะนำให้ทานนานมีอะไรนะแม่จำได้ไหมนานก่อนกินมาก่อนอยู่นั้นอยู่แล้วช่วงโควิดแกก็กินนานมาก่อนอยู่แล้วพอตรวจออกมาแล้วกินอะไรบ้างร่างกายบำรุงร่างกายใจมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็สมองบำรุงสมองแล้วก็อาเจียนกระเพาะไม่มีแรงหัวใจไปยังไปแล้วแล้วก็ตอนนั้นต้องกินเยอะขนาดนี้แม่สู้ไหมสู้ กินแล้วก็เป็นยังไงทีแรกก็ตามในซองค่ะเช้า5 เม็ดเย็น5 เม็ดค่ะอันไหนวันละครั้งก็แค่5 เม็ดถ้าอันไหนเช้าเย็นก็เช้
ช้า5 เม็ดเย็น5 เม็ดกินอย่างนี้เรื่อย เป็นและแกค่อนข้างเป็นวินัยด้วยนะคะ แกกินแบบไม่เคยขาดเลย แกเป็น คือแม่ไม่ดื้อไม่อะไรเลยเหรอ แม่ ๆไม่ แล้วทำไมแม่ถึงได้ยอมมากินสมุนไพรล่ะลูก ชอบสมุนไพรอยู่แล้ว อ๋อปกติคุณแม่เขาจะไม่อยากกินยาเคมีเท่าไหร่อยู่แล้ว ก็เลยค่อนข้างพออธิบายให้แกฟัง ก็เลยคุยง่ายหน่อย แล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้เชื่อมากนะ ใช่ไหมตอนแรกก็ยังไม่ได้เชื่อมาก พอแกทานแล้วแกได้ผลค่ะ แกก็เลยเชื่อเลย ก็มันดีแต่ละครั้งแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ดียังไงอะแต่ละครั้ง บางทีว่าอาการอันนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะที่จะกับผิวพรรณสีหน้าอันนี้มันจะดีขึ้นนะแล้วก็เอาเทียบตัวเองแต่ละอย่าง แสดงว่ากินไปก็สังเกตไป ใช่ขึ้นไปสังเกตไปว่าตัวเองว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง ทีแรกเล็บดำแล้วก็ไม่ดำก็ผิวพรรณมันดำแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ดำ ตอนนี้อาการมะเร็งเป็นไงบ้างนะ ก็ล่าสุดไปตัดชิ้นเนื้อ พิสูจน์ตัดชิ้นเนื้อที่ดูสองกล้อง ส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อละ ตัดชิ้นเนื้อพิสูจน์หมอบอกว่า ผล มะเร็งไม่มีแล้ว ไม่แล้วหายแล้ว นี่กินมากี่ปี กินตั้งแต่เมษาเนาะ นะคะปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว นี่ก็อีก3 เดือน4 เดือนก็ไม่สายแล้ว ก็รู้สึกว่าน่าจะไม่มีมะเร็งตอนที่ดูผลส่องกล้องครั้งสุดท้ายก็น่าจะประมาณเดือน 7 กับเดือน 9 เนี่ยค่ะเพราะว่ามีการส่องกล้องทั้งเดือน 7 ด้วยมีการส่องกล้องทั้งเดือน 9 ด้วย แล้วหมอว่าไงบ้าง หมอบอกว่า ไม่ได้ผ่าตัด ไม่เป็นไร ได้อะไรแบบ ไม่เป็นมะเร็ง ไม่ หายแล้ว ไปกินก็ระวังตัวเองกินแต่ปลา หายเลย กินแต่ปลาของแข็งไม่กิ แม่ น ไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้คีโมไม่ได้ฉายแสง คุณ แต่ตัวไม่เจอตอนนี้คือไม่เจอแล้ว ไม่เจ เจ อ อแล้ว การผ่าตัดก็คิดว่าที่ปรึกษากันในครอบครัวนะคะการผ่าตัดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นทางสุดท้ายเลย ไม่อยากให้ไปถึงโปรเซสนั้น พอคุยกับครูอ๋อพูดอย่างเดียวเลยว่าเป็นที่3 ปีครึ่งที่แล้ว แล้วก็ถ้ากินยา แล้วถ้าหายก็ต้องประคองเนี้ยไปตลอดแล้วก็จะควบคุมตรงนี้ได้ ก็เลยแม่ก็เลยเชื่อมั่นใจ มีวินัยแล้วก็ปฏิบัติตาม ญาติพี่น้องอื่น ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ ไม่ได้อะไร เขาก็ตามใจ เขาก็ไม่ได้ขัดอะไร แต่ว่าก็ถ้าคุณแม่หาย คุณลูกๆหรือคนที่บ้านเขาก็ไม่มีปัญหาค่ะขอให้หายเถอะ แสดงว่าทุกวันนี้ก็สามารถยอมรับได้ที่จะแบบกินอย่างนี้ต่อไปนะเพื่อสุขภาพเราใช่ไหม ใช่ เนี่ยวันนี้มาก็แบบว่า วันก่อนซื้อไปแล้วนะสุขภาพหัวใจ ถ้าจะหมดปุ๊บจะแพลนเลย จะแพลนเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนด้วยซ้ ไว้เลย ำเพราะว่าบางตัวกลัวหมด บ้านนี้คือลูกไม่ต้องเที่ยวเข็ดแต่แม่จัดการเอง อืม ตามแม่ก็บอกโอ้น่า ใส่ รัก ยาวใส่เป็นถ้วย ค่ะ ๆอันนี้กินของกี่โมงอันนี้กินกี่โมง อืม เป็นไงมีวินัยไหมดูแลตัวเองยังไง แต่วันนี้เอามาตั้งใจกินในรถดื่ม ไม่เป็นไร เยอะ แล้วอยากบอกอะไรกับพี่อ๋อ อยากบอกอะไรไหมแม่ก่อน ขอบคุณพี่อ๋อที่ดูแลร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าอายุไข100 ปี นี่ ให้พี่อ๋อดูแลเลยนะ อายุไข แม่ก็ต้องกินยาบ่อยๆนะกินข้ามทานเลยนะ โอ้โห